สวัสดี FC ของไฮวินทุกท่านรถใหม่ล่าสุดครับของเดือนเมษาปี2025นะครับ2568 yes นะเป็นวินใหญ่ครับนี่คือรถล่าสุดจากไฮวินเรานะครับ